ข่าวคราวที่โด่งดังบนโลกโซเชียลที่มีการเล่าว่านักวรรณคดีเพิ่งรู้ว่าโมอายรูปสลักหินที่มีรูปร่างเป็นศีรษะขนาดใหญ่นั้นแท้จริงแล้วมีส่วนของลำตัวที่ถูกฝังไว้ใต้ดินด้วยคำถามที่หลายคนสงสัยในทันทีเมื่อเห็นโพสต์แบบนี้ก็คือทำไมถึงเพิ่งมีการขุดค้นแต่ทราบหรือไม่ครับว่าความจริงแล้วส่วนลำตัวของโมอายนั้นถูกค้นพบมาตั้งแต่ปี 1914 กว่า100 ปีมาแล้วครับติดตามเรื่องราวน่าทึ่งของรูปสลักหินปริศนาที่มีมากกว่า 1,000 แห่งบนเกาะกลางแปซิฟิกทั้งความลับใต้ผิวดินที่ซ่อนลวดลายแกะสลักอันซับซ้อนคำตอบของหลายคำถามในเรื่องของวิธีการสร้างและการเคลื่อนย้ายที่ท้าทายจินตนาการไปจนถึงความหมายอันลึกลับที่อาจเชื่อมโยงถึงบรรพบุรุษและความเชื่อของชาวเกาะโบราณแห่งนี้รวมถึงการค้นพบใหม่ล่าสุดที่อาจไขปริศนาเพิ่มเติมได้ร่วมเดินทางไปหาคำตอบพร้อมๆกันครับทุกเรื่องราวที่อับดุลไททูบสรุปมาเล่าให้ฟังต้องมีตัวช่วยสำหรับสมองอย่างกรดไขมันโอเมก้า 3 เสมอครับเพราะรายงานวิจัยชี้ว่าใน1 วันมนุษย์ควรได้รับ EPA และ DHA รวมกันอย่างน้อย 250-500 มิลลิกรัมหากใครที่ได้รับโอเมก้า 3 ไม่เพียงพอผมมีทางเลือกที่สะดวกและสามารถทานได้ทุกวันอย่างน้ำมันปลาโอเมก้า 3 Norway Daily จาก Clarity ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมของแบรนด์ที่ผมไว้ใจได้ที่ clarity.asia/abdul หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ1. โมอายรูปแกะสลักหินปริศนาบนเกาะอีสเตอร์หรือที่ชาวพื้นเมืองเรียกกันว่าเกาะราปานุยกลุ่มรูปแกะสลักหินขนาดใหญ่ที่เรียกว่าโมอายตั้งตระหง่านอยู่ที่นี่โมอายซึ่งเป็นหนึ่งในปริศนาทางวรรณคดีที่น่าสนใจที่สุดในโลกรูปแกะสลักเหล่านี้สร้างขึ้นโดยชาวโพลินีเซียนที่อาศัยอยู่บนเกาะระหว่างปี 1250 ถึง 1,500 โดยมีจำนวนมากถึง 887 ถึง 1,000 รูปส่วนใหญ่นั้นทำจากหินภูเขาไฟชนิดทัฟซึ่งเป็นเท่าภูเขาไฟที่อัดตัวแน่นโมอายมีความสูงเฉลี่ย 4 เมตรและน้ำหนักเฉลี่ย 12.5 ตันโดยโมอายที่สูงที่สุดนั้นมีความสูงถึง 10 เมตรและหนัก 82 ตันในขณะที่โมอายที่หนักที่สุดนั้นมีน้ำหนักมากถึง 86 ตันความน่าสนใจของโมอายไม่ได้อยู่ที่เพียงแค่ขนาดอันใหญ่โตเท่านั้นแต่ยังรวมถึงปริศนาที่ซ่อนอยู่ใต้ผิวดินด้วยครับในปี 1914 นักวรรณคดีค้นพบว่าโมอายนั้นมีส่วนลำตัวที่ถูกฝังอยู่ใต้ดินแต่การค้นพบนี้ไม่ได้เป็นที่รับรู้กันอย่างกว้างขวางในหมู่สาธารณชนจนกระทั่งมีการขุดค้นครั้งสำคัญในช่วงทศวรรษที่ 1950 และล่าสุดระหว่างปี 2010 ถึง 2014 การขุดค้นเหล่านี้เผยให้เห็นลวดลายแกะสลักที่ซับซ้อนบนลำตัวของรูปแกะสลักที่ถูกฝังอยู่ใต้ดินซึ่งได้รับการปกป้องจากสภาพแวดล้อมมาเป็นเวลานานแม้ว่าจะมีการค้นพบที่น่าตื่นเต้นเหล่านี้แต่ยังมีโมอายอีกจำนวนมากที่ยังไม่ถูกขุดขึ้นมาจากเหมืองหินราโนราราคูทำให้นักวิทยาศาสตร์และนักวรรณคดีต่างคาดหวังว่าจะได้พบเบาะแสใหม่ๆเกี่ยวกับประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมของชาวราปานุยโบราณ 2. การค้นพบครั้งแรกและปริศนาส่วนลำตัวที่ซ่อนอยู่เมื่อวันที่ 5 เมษายน ปี 1722 นักสำรวจชาวดัตช์ยาคอบ ร็อกเกวินได้เดินทางมาถึงเกาะเล็กๆกลางมหาสมุทรแปซิฟิกและตั้งชื่อว่าเกาะอีสเตอร์เนื่องจากวันที่เขาพบเกาะนี้ตรงกับวันอีสเตอร์พอดีสิ่งที่สร้างความประหลาดใจให้กับร็อกเกวินและลูกเรือคือรูปแกะสลักหินขนาดใหญ่ที่มีเพียงส่วนศีรษะโผล่พ้นพื้นดินซึ่งต่อมาเป็นที่รู้จักกันในชื่อโมอายรูปแกะสลักเหล่านี้กระจายตัวอยู่ทั่วเกาะสร้างความชงนให้กับผู้พบเห็นว่าใครเป็นผู้สร้างและสร้างขึ้นมาเพื่อจุดประสงค์ใดหลังจากค้นพบครั้งแรกเมื่อปี 1722 ผ่านไปถึง 192 ปีในปี 1914 นักวรรณคดีถึงจะได้ขุดค้นพบส่วนลำตัวของโมอายที่ถูกฝังอยู่ใต้ดินแต่ถึงอย่างนั้นการที่เรารู้ว่าล่าสุดโมอายมีลำตัวนั้นก็ยังเกิดขึ้นมากว่า 110 ปีแล้วครับเพียงแต่ว่าภาพโมอายที่ถูกฝังและโผล่พ้นดินเฉพาะส่วนศีรษะนั้นโด่งดังและเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกจนทำให้เกิดความเข้าใจผิดว่าโมอายนั้นมีเพียงส่วนศีรษะเท่านั้นการที่ส่วนล่างของรูปแกะสลักถูกฝังอยู่ใต้ดินเป็นเวลานานนั้นเกิดจากกระบวนการทางธรรมชาติไม่ใช่ความจงใจของผู้สร้างซึ่งสาเหตุหลักนั้นมาจากการทับถมของตะกอนและหินที่เกิดจากการกัดเซาะตามธรรมชาติบนเกาะซึ่งค่อยๆฝังรูปแกะสลักลึกลงไปเรื่อยๆจนเหลือเพียงส่วนหัวโผล่พ้นดินนอกจากนี้การตัดไม้ทำลายป่าบนเกาะเพื่อใช้ในการเคลื่อนย้ายรูปแกะสลักก็ส่งผลให้เกิดการกัดเซาะของหน้าดินทำให้รูปแกะสลักนั้นจมลงสู่พื้นดินมากขึ้น
ปัจจัยเหล่านี้ประกอบกับลักษณะทางธรรมชาติของพื้นที่ที่มีความลาดเอียงและสัดส่วนของรูปแกะสลักที่มีศีรษะใหญ่กว่าปกติทำให้โมอายส่วนใหญ่ปรากฏให้เห็นเพียงส่วนศีรษะเท่านั้น 3. ปริศนาร่องรอยการแกะสลักรูปแกะสลักโมอายอันเป็นเอกลักษณ์ไม่เพียงแต่สร้างความฉงนด้วยขนาดอันใหญ่โตเท่านั้นแต่ยังซ่อนความลับในรายละเอียดการแกะสลักอันประณีตชาวราปานุยโบราณใช้เครื่องมือหินที่เรียกกันว่าโทกิในการแกะสลักโมอายจากหินภูเขาไฟชนิดทัฟซึ่งเป็นเท่าภูเขาไฟที่อัดตัวแน่นมาจากเหมืองหินราโนราดาคูโดยกระบวนการแกะสลักนั้นแบ่งเป็น2ขั้นตอนหลักโดยเริ่มจากการแกะสลักส่วนหัวและด้านหน้าขณะที่รูปแกะสลักยังนอนราบติดกับพื้นหินจากนั้นจึงตั้งขึ้นเพื่อแกะสลักส่วนหลังและเพิ่มรายละเอียดต่างๆการขุดค้นในช่วงทศวรรษที่ 1950 และล่าสุดระหว่างปี 2010 ถึง 2014 ได้เผยให้เห็นลวดลายแกะสลักที่ซับซ้อนบนลำตัวของโมอายซึ่งถูกฝังอยู่ใต้ดินมานานลวดลายเหล่านี้รวมถึงรูปเรือแบบโพลินีเซียนที่มักพบบนด้านหลังของรูปแกะสลักสันนิษฐานว่าเป็นสัญลักษณ์ของตระกูลหรือกลุ่มผู้แกะสลักนอกจากนี้ยังพบสัญลักษณ์อื่นๆเช่นรูปสัตว์และลวดลายเรขาคณิตซึ่งอาจสื่อถึงตำแหน่งหรือความสำคัญของบุคคลที่รูปแกะสลักนั้นเป็นตัวแทนบางรูปแกะสลักก็ยังมีหมวกสีแดงที่เรียกกันว่าภูคาโอประดับอยู่บนศีรษะและมีการฝังลูกตาด้วยปะการังขาวซึ่งเชื่อว่าเป็นสัญลักษณ์แทนเทพเจ้าหรือหัวหน้าเผ่าผู้ล่วงลับการแกะสลักโมอายไม่เพียงแต่เป็นงานศิลปะแต่ยังถือเป็นงานศักดิ์สิทธิ์ที่มีความสำคัญทางจิตวิญญาณสำหรับชาวราปานุยช่างแกะสลักได้รับการยกย่องว่าเป็นช่างฝีมือชั้นสูงในสังคมและกระบวนการแกะสลักมีพิธีกรรมเฉพาะเพื่อไม่ให้เกิดการล่วงเกินวิญญาณบรรพบุรุษการค้นพบลวดลายแกะสลักเหล่านี้เผยให้เห็นถึงความซับซ้อนทางศิลปะของชาวราปานุยและช่วยให้นักวรรณคดีเข้าใจโครงสร้างทางสังคมความเชื่อและประเพณีของชาวราปานุยได้ดียิ่งขึ้นแม้ว่าความหมายที่แท้จริงของลวดลายบางอย่างยังคงเป็นปริศนาแต่การศึกษาเหล่านี้ก็ช่วยเปิดเผยเรื่องราวอันน่าทึ่งของอารยธรรมที่สร้างสรรค์สิ่งมหัศจรรย์เหล่านี้ขึ้นมา 4. หลักฐานการเคลื่อนย้ายและเหตุผลนักวรรณคดีค้นพบร่องรอยถนนโบราณและรอยลากบนพื้นดินซึ่งสันนิษฐานว่าเป็นเส้นทางการเคลื่อนย้ายโมอายจากเหมืองหินราโนราดาคูไปยังจุดที่ตั้งต่างๆรอบเกาะนอกจากนี้ยังพบโมอายที่อยู่ระหว่างการแกะสลักและเคลื่อนย้ายกระจายอยู่ตามเส้นทางรวมถึงเครื่องมือที่ใช้ในการแกะสลักและเคลื่อนย้ายซึ่งเป็นหลักฐานยืนยันว่าโมอายถูกสร้างและเคลื่อนย้ายโดยชาวเกาะเองในช่วงปี 1250 ถึง 1,500 ตำนานท้องถิ่นของชาวราปานุยเล่าว่าโมอายนั้นเดินจากเหมืองไปยังจุดตั้งซึ่งสอดคล้องกับทฤษฎีการเคลื่อนย้ายในแนวตั้งที่นักวิทยาศาสตร์สันนิษฐานมีหลายทฤษฎีเกี่ยวกับวิธีการเคลื่อนย้ายเช่นการใช้เลื่อนไม้และท่อนสูงเป็นลูกกลิ้งการใช้เชือกลากโดยตั้งรูปแกะสลักในแนวตั้งหรือการวางรูปแกะสลักนอนราบบนเลื่อนไม้แล้วลากไปทั้งนี้การเคลื่อนย้ายต้องใช้แรงงานคนจำนวนมากโดยประมาณว่าต้องใช้คนถึง90คนเป็นเวลา 2-3 เดือนในการเคลื่อนย้ายโมอายขนาดใหญ่จากหลักฐานทั้งหมดนี้สามารถสรุปได้ว่าโมอายถูกสร้างขึ้นบนเกาะอีสเตอร์เองไม่ได้ถูกนำมาจากที่อื่นโดยถูกแกะสลักจากหินภูเขาไฟในเหมืองหินราโนราดาคูบนเกาะผู้สร้างก็คือชาวโพลินีเซียนที่อาศัยอยู่บนเกาะไม่ใช่มนุษย์ต่างดาวหรือคนจากที่อื่นตามที่เคยมีการคาดเดา 5. หลักทฤษฎีที่มาของการสร้างโมอายนักวิชาการได้พยายามไขความลับเบื้องหลังการสร้างโมอายมาอย่างยาวนานโดยมีทฤษฎีที่หลากหลายเกี่ยวกับจุดประสงค์ในการสร้างรูปปั้นเหล่านี้ทฤษฎีที่ได้รับการยอมรับมากที่สุดคือโมอายถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นตัวแทนของบรรพบุรุษผู้ล่วงลับหลักฐานสนับสนุนทฤษฎีนี้คือการค้นพบสุสานของชาวราปานุยบริเวณใกล้เคียงกับที่ตั้งของโมอายนอกจากนี้ยังมีความเชื่อในหมู่ชาวราปานุยว่าเมื่อบรรพบุรุษเสียชีวิตพวกเขาจะกลายเป็นเทพบรรพบุรุษซึ่งสอดคล้องกับลักษณะอันน่าเกรงขามของรูปปั้นเหล่านี้อีกทฤษฎีหนึ่งเสนอว่าโมอายอาจเป็นตัวแทนของบุคคลสำคัญหรือหัวหน้าเผ่าโดยสังเกตได้จากโมอายบางตัวที่มีขนาดใหญ่เป็นพิเศษและมีการประดับตกแต่งด้วยหมวกสีแดงที่เรียกกันว่าภูคาโอนอกจากนี้ยังมีทฤษฎีที่เชื่อว่าโมอายถูกสร้างขึ้นเพื่อวัตถุประสงค์ทางศาสนาหรือพิธีกรรมโดยสังเกตได้จากการที่โมอายส่วนใหญ่ตั้งอยู่บนฐานหินที่เรียกว่าอาฮูซึ่งเชื่อว่าเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์และการที่โมอายหันหน้าเข้าเกาะอาจเป็นการปกป้องหรือดูแลผู้คนบนเกาะ
ในขณะเดียวกันบางทฤษฎีเสนอว่าโมอายอาจถูกสร้างขึ้นเพื่อแสดงสถานะของครอบครัวหรือตระกูลโดยมีหลักฐานว่าการบูชาโมอายเป็นเรื่องของกลุ่มตระกูลซึ่งมีทั้งหมด10ตระกูลบนเกาะโดยมีกลุ่มชนชั้นสูงที่เรียกว่ามิรุเป็นผู้นำของทุกตระกูลแม้จะมีทฤษฎีมากมายแต่ความลึกลับเกี่ยวกับโมอายก็ยังคงดำรงอยู่เนื่องจากวัฒนธรรมดั้งเดิมของชาวราปานุยได้สูญหายไปมากทำให้การตีความสัญลักษณ์และลวดลายบนตัวโมอายเป็นไปได้ยากนักวิชาการจึงยังคงศึกษาและค้นคว้าต่อไปเพื่อไขปริศนาอันน่าทึ่งนี้สิ่งที่สำคัญไม่แพ้การไขปริศนาเหล่านี้ก็คือการอนุรักษ์เพราะแม้ว่าโมอายจะได้รับการปกป้องในฐานะมรดกโลกของยูเนสโกแต่ก็ยังเผชิญกับภัยคุกคามหลายประการทั้งการกัดเซาะชายฝั่งระดับน้ำทะเลที่สูงขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนอกจากนี้ยังมีการเสื่อมสภาพตามธรรมชาติจากการเผชิญกับสภาพอากาศเป็นเวลาหลายศตวรรษและการทำลายจากไลเคนอีกด้วย